ผู้ชมหลายๆท่านเนี่ยอาจจะมีความคิดว่าเสียงที่ดีเนี่ยจะต้องมาจากระบบเสียงที่เต็มรูปแบบเริ่มตั้งแต่ head unit ลำโพงกลางแหลม subwoofer amplifier หรือแม้กระทั่ง processor แต่ว่าวันนี้เนี่ยที่มีระบบเสียงในรถคันหนึ่งที่ติดตั้งเพียงแค่ลำโพงคู่เดียวซึ่งเสียงที่ออกมาเนี่ยแม้แต่คนแม่ที่ฟังก็ยังคิดว่าจะต้องมีamplifier สำหรับขับลำโพงกลางแหลมแน่นอนเลยซึ่งแต่ว่าจะเป็นยังไงกันนั้นวันนี้เรามีคุณชัยวัฒน์พิสิทธิ์บรรณากรคอลัมนิสต์จากนิตยสารชื่อดัง Sound Mobile มาเล่าถึงความประทับใจที่เขามีต่อลำโพงคู่นี้ให้ฟังค่ะสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมได้มีโอกาสมาลองฟังซิสเต็มในรถ Honda CR-V ซึ่งมีเพียงแค่ฟอนต์2ดินของ Pioneer และลำโพง Micro Precision Series 3 โดยมีการติดตั้งดอกเสียงแหลมที่เน้นทิศทางการกระจายเสียงโดยดอกลำโพงเสียงกลางทุ้มมีการติดตั้งไว้ที่ประตูโดยเสริมงานซาวด์แยกออกมาจากแผงประตูเพื่อให้ลำโพงเนี่ยมีความนิ่งเสียงกระจายออกมาได้อย่างอิสระโดยที่ไม่มีฝาครอบเดิมของประตูเนี่ยเป็นตัวกั้นเสียงเอาไว้เป็นงานซาวด์ที่มีความแข็งแรงและผลิตจากอลูมิเนียมครับโดยเสียงจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปลองฟังกันครับผมEvery move you make, every bond you break, every step you take, I'll be watching you. Every single day, every word you say, every game you play, every night you stay, I'll be watching you. หลังจากที่ผมได้ฟังแล้วแทบไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าในรถคันนี้มีเพียงฟอนต์เครื่องหนึ่งและลำโพง Micro Precision Series 3 กับการติดตั้งที่พิถีพิถันเพราะเสียงที่ได้ฟังนั้นทุ้มมีพลังแยกแยะรายละเอียดมีน้ำหนักปริมาณเสียงทุ้มเนี่ยสามารถสร้างความประหลาดใจชนิดที่ว่าเสียงทุ้มเนี่ยไหลมาจากด้านหลังเข้ามาที่พื้นเรียกว่าเป็นทุ้มที่มีน้ำหนักมีพลังโดยไม่ต้องมี power amp ครับ Since you've gone, I've been lost without a trace. Dreaming night, I can only see your face. I look around, but it's you I can't replace. I feel so cold and I long for your embrace. มาที่เสียงกลางคงเป็นผลมาจากการติดตั้งด้วยแผงซาวด์ที่มีความแข็งแรงส่งผลให้เสียงกลางกระจายออกมาได้กว้างเต็มหน้ารถสามารถรับฟังได้ถึงเสียงนักร้องที่อ่อนหวานมีความกังวานมีน้ำหนักเสียงขับร้องของนักร้องนอกจากความกังวานการเอื้อนเอ่ยที่ไพเราะแล้วยังสามารถสัมผัสได้ถึงรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่เป็นรายละเอียดอันเสริมเพิ่มให้เสียงกลางนั้นไพเราะขึ้นมาอีกครับI've been living with a shadow overhead. I've been sleeping with a cloud above my bed. I've been lonely for so long. Trapped in the past, I just can't seem to move on. I've been hiding all my hopes and dreams away, just in case I ever need them again someday. I've been setting aside time to clear a little space in the corners of my mind. All I wanna do is find a way back into love. มาต่อกันที่เสียงแหลมนะครับเสียงแหลมต่อเนื่องมาจากเสียงกลางสูงและต่อยอดไปที่เสียงแหลมได้อย่างกลมกลืนแนบสนิทเป็นเสียงแหลมที่มีรายละเอียดมีความกังวาน
และมีน้ำหนักเสียง รวมถึงมีช่องว่างช่องไฟระหว่างโน้ตเสียงคือเสียงไม่ตีกันมั่วเป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆแม้เสียงอันแผ่วเบาก็สามารถรับฟังได้โดยที่มีความคมชัดของโน้ตเสียงก่อนจางหายนั้นทำได้อย่างละเอียดอ่อนประณีตไม่ต่างจากการมี power amp ขับเลยครับและนี่คือความรู้สึกของผมหลังจากที่ได้ลองฟังชุดเครื่องเสียงที่มีเพียงแค่ฟอนต์และลำโพงโดยมีการติดตั้งที่มีคุณภาพดีสามารถรับฟังได้ถึงรายละเอียดจากลมหายใจของดนตรีเป็นคำนิยามที่บรรยายให้รับทราบรับรู้ถึงรายละเอียดของโน้ตเสียงคล้ายๆกับการที่คนเราหายใจเข้าและออกก็จะมีเสียงเล็กเสียงน้อยให้ได้ยินอยากให้คุณผู้ชมมาลองฟังระบบเสียงที่มีเพียงแค่ฟอนต์2 ดินเครื่องหนึ่งและลำโพงไมโครโพซิชันซีรีส์ 3อีกคู่หนึ่งโดยมีการติดตั้งที่พิถีพิถันมีความแข็งแรงโดยคำนวณถึงมุมกระจายเสียงทิศทางการกระจายเสียงแทบไม่อยากเชื่อเลยนะครับและจะไม่เชื่อเด็ดขาดถ้าไม่ได้มาลองฟังด้วยหูตนเองจุดขายอันโดดเด่นของเราคือผลงานคู่คุณภาพที่จะสร้างช่วงเวลาดีๆตลอดการเดินทางของคุณ